สวัสดีครับเพื่อนๆครับจากการที่ครูนำดินจอมปลวกนะครับมาหมักเพื่อเลี้ยงเชื้อให้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกจากดินจอมปลวกปรากฏว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันเกิดเป็นเชื้อราสีเทาๆนะครับจึงไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าแล้ววันนี้นะครับครูจะพาเพื่อนๆมาเพาะจุลินทรีย์จาวปลวกจากดินจอมปลวกแต่ว่าควบคุมความชื้นให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมอีกกันสักรอบหนึ่งนะครับกระบวนการเพาะเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกจากดินปลวกครูก็ยังใช้กระบวนการเดิมนะครับก็คือครูไปขุดเอาดินปลวกมาจำนวนหนึ่งนะครับก็เพื่อที่จะเอามาทดลองทำนะครับส่วนที่เห็นเป็นเส้นใยขาวๆนี่คือเป็นผลจากการกระทำของปลวกทั้งนั้นนะครับเป็นส่วนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับก็ขุดมาได้ประมาณหนึ่งนะก็จะใช้ทั้งหมดที่ขุดนี้เลยนะก็โดยการบดบี้นะครับคุณมีข้อมูลการวิเคราะห์คุณภาพของดินนะครับจากภาควิชาปฐพีวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเขาวิเคราะห์เกี่ยวกับคุณภาพของดินบริเวณจอมปลวกกับบริเวณฐานจอมปลวกว่ามีค่า pH อยู่ที่ประมาณ7นะครับและส่วนบริเวณดินที่เป็นจอมปลวกนั้นจะมีค่าอินทรีย์วัตถุประมาณ 2.5% ส่วนบริเวณฐานจะมีค่าอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณ 1.8% นะครับส่วนธาตุอาหารนะครับในบริเวณที่เป็นจอมปลวกจะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 41.1% ppm นะครับนั่นหมายถึงว่าใน1ล้านส่วนจะมีฟอสฟอรัสอยู่ 41.1 ส่วนนะครับความหมายของ ppm นะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีธาตุโพแทสเซียมอยู่ที่ 610% ppm นะครับมีแคลเซียมอยู่ที่ 18% ppm และมีแมกนีเซียมอยู่ที่ 1.9% ppm ครับส่วนบริเวณดินฐานนะครับจะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 69.5% ppm มีโพแทสเซียมอยู่ที่ 680% ppm นะแล้วก็จะมีแคลเซียมอยู่ที่ 19% ppm แมกนีเซียมอยู่ที่ 3% ppm ครับซึ่งดังที่กล่าวไว้แล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วครูบอกว่าปริมาณธาตุอาหารที่มากน้อยนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นั้นอาจจะมีอัตราหรือมีปริมาณของอินทรีย์วัตถุมากน้อยไม่เท่ากันหรือประเภทของอินทรีย์วัตถุที่ปลวกนั้นได้รวบรวมมาทำเป็นจอมปลวกนั้นมันมีแหล่งอาหารมากน้อยไม่เท่ากันนะครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการนำดินจอมปลวกมาวิเคราะห์นะครับเอาละก็จากนั้นเมื่อเราเตรียมดินปลวกเรียบร้อยแล้วก็จะมาเตรียมเรื่องของอาหารของปลวกนะครับก็มีข้าวปลายข้าว2 กิโลนะครับแล้วก็จะมีรำข้าวครึ่งกิโลเดี๋ยวมาผสมใส่กระมังเลยนะครับนี่เป็นปลายข้าวนะครับซื้อมาครึ่งกิโลสดปลายข้าวใช้2 กิโลเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นครึ่งกิโลซะแล้วแล้วก็นี่เป็นรำข้าวนะครับถามว่ารำข้าวไม่ใช้ได้ไหมมันก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่เราต้องการจะเร่งนะครับต้องการจะเร่งให้มีการเจริญเติบโตหรือมีการเพาะเชื้อของจาวปลวกเร็วขึ้นนะครับครูก็ไม่เคยทดลองเหมือนกันว่าถ้าไม่ใช้รำข้าวแล้วมันจะเป็นอย่างไรแต่ก็เชื่อว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอาจจะเกิดครับแต่ว่าช้าเกินเสร็จแล้วก็นำเอาดินปลวกที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยเอามาเทใส่เลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าแห้งไปก่อนนะอย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับเมื่อเห็นว่าข้าวรำแล้วก็เชื้อจาวปลวกจากดินปลวกนะครับคลุกเคล้ากันทั่วถึงแล้วก็ใช้ความชื้นก็เช่นเดียวกันนะครับครูก็จะใช้น้ำซาวข้าวเหมือนเดิมนะราดลดลงไปลองคลุกเคล้าประมาณนี้ก่อนนะครับให้มันได้ความชื้นทั่วถึงถ้ามันน้อยเกินก็เอามาเติมถ้ามันมากเกินก็ทีนี้ก็จะยุ่งหน่อย นะครับถามว่าถ้าไม่ใช้น้ำซาวข้าวได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฝุ่นข้าวในปลายข้าวเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรามีน้ำซาวข้าวก็เอามาใส่นะส่วนหนึ่งก็ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นวิตามินแล้วก็ธาตุรองนะความหนืดเหนียวก็จะเกิดจากน้ำซาวข้าวส่วนหนึ่งรำที่มีความชื้นส่วนหนึ่งแล้วก็ฝุ่นข้าวนะครับฝุ่นข้าวที่อยู่ในปลายข้าวส่วนหนึ่งนะก็จะมีความหนืดเหนียวดังนั้นเนี่ยปั้นจะเป็นก้อนแน่นอนนะครับก็ชื้นนิดชื้นหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ค่อนข้างชื้นเลยแหละคราวนี้นะครับเป็นประสบการณ์คราวนี้ครูจะหมักเป็นถุงเดียวไปเลยนะครับโอเคก็จะหาวัสดุมาแล้วก็หาผ้ามุ้งมาผ้ามุ้งเขียวเรียกผ้ามุ้งเขียวดีแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็สงสัยบ้านครูเรียกผ้ามุ้งเขียวนะครับ
มีส่วนข้างล่างนิดหน่อยที่เราไม่สามารถคลุกเคล้าได้ละเอียดนะครับรอบนี้จะหมักถุงเดียวไปเลยนะแล้วเราก็ผูกทีนี้ถุงมันแคบไปนิดนึงเราก็จับผูกแล้วก็หาเชือกมาผูกแล้วกันไม่ต้องให้มันผูกตัวมันเองนะครับผูกมัดปากไปเลยแต่จริงๆแล้วมันก็แทบจะไม่พ้นนะครับเพราะว่าถุงมันเล็กไปนิดนึงปริมาณของข้าวมันเยอะไปนิดนึงก็ได้ถุงประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไว้กลางแจ้งแต่ว่าเราจะมีวัสดุที่ใช้คลุมเพื่ออบให้เกิดความร้อนด้วยความชื้นด้วยนะครับนี่ครับครูก็จะใช้ถังดำตรงนี้นะครับในการเอาฝาเนี่ยครับหงายไว้อย่างนี้แล้วก็หาวัสดุก้นโปร่งมาวางไว้สักนิดนึงก็เอามาวางไว้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาถังเนี่ยคว่ำไปเลยแล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยตั้งกลางแจ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับอีกสัก 3-5 วันเอาเต็มที่5วันแล้วกันค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าเชื้อจะเดินแค่ไหนนี่ก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับนี่ครับหลังจากที่ครบ5วันแล้วนะครับจริงๆแล้ว3วันก็ได้นะครูต่ออายุไปเป็น5วันอันนี้เนี่ยดูจะสวยกว่าที่แล้วมีการเดินเชื้อออกมาภายนอกด้วยนะครับส่วนภายในก็ออกเป็นสปอร์สีขาวๆดูจะดีกว่าคราวที่แล้วกลิ่นก็ค่อนข้างหอมเดี๋ยวครูจะเอาไปผึ่งลมไว้สักประมาณ5วัน10วันนะครับนี่5วัน10วันนี่แล้วแต่สภาพอากาศนะครับถ้าสภาพอากาศชื้นอย่างทุกวันเนี้ยก็จะสัก10วันแต่ถ้าเกิดว่าอากาศมันแห้งๆดีๆเนี่ยสัก5วันก็พอนะครับเดี๋ยวไปตากทางด้านนู้นกันเลยอีก10วันแล้วกันนะครับนี่ครับหลังจากที่เราได้เชื้อผึ่งลมมาแล้ว10วันมาดูกันว่าจะได้สวยแค่ไหนวันนั้นยังไม่ได้ดูเลยโอ้นี่ครับสวยรอบนี้สวยออกขาวให้เห็นอย่างนี้เขายังชั่วหน่อยมีสีเขียวๆปนนิดๆนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนของไตรโคเดอร์มาล่ะนะครับมีสปอร์ของเชื้อเดินให้เห็นนะครับดูตามนี้เห็นไหมโอเคก็ถือว่าการเพาะเชื้อในรอบนี้ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวครูจะดำเนินการต่อเลยด้วยการเอาอุปกรณ์ในการบดละเอียดนะครับเพื่อที่จะบดจุลินทรีย์จากดินจอมปลวกส่วนหนึ่งโอ้ดูจะแน่นไปเดี๋ยวขอตักแบ่งเป็น2ชุดดีกว่าก็เพื่อนๆที่ทำตามนะครับก็เอาไปตำเพิ่มอีกสักนิดนึงนะเพื่อที่ให้มันละเอียดนิดนึงเพราะว่าที่ได้รับจากครูไปนะครูไม่ได้ตำให้นะครับครูได้แค่บดให้มันเป็นผงเฉยๆนะแล้วก็ให้ไปตำกันเองนะครับได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวแยกไว้ก่อนเดี๋ยวต้องตำเพิ่มแล้วเพราะว่าจะต้องใช้1ส่วนนะครับส่วนใช้ข้าวนั้นใช้2ส่วนก็น่าจะได้สัก1ส่วนเนาะทีนี้เราก็เอาข้าวมา2ส่วนนะครับได้ข้าวเย็นข้าวอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าเป็นข้าวบูดนะเอาข้าวที่ดีหน่อยอยากได้เชื้อดีๆก็เอาข้าวดีหน่อยนะครับเอามา2ส่วนผสมกับเชื้อที่เราหมักเอาไว้1ส่วนนะครับเทข้าวลงไปก่อนข้าวใช้2ส่วนนะแล้วก็ใช้เชื้อที่เราหมักเอาไว้แล้วเนี่ย1ส่วนนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าทีนี้ก็จะคลุกง่ายนิดนึงเพราะว่าถ้าหากว่าข้าวแฉะเกินก็จะคลุกยากแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนะครับซึ่งเป็นความชื้นขององค์ประกอบของการที่มันจะขยายตัวเนี่ยเอาใส่นะครับถ้าจำเป็นตอนนี้ข้าวค่อนข้างแฉะนะก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆอย่าเพิ่งสับสนนะครับว่ามันก็เหมือนคลิปที่แล้วคลิปนี้จะต่างกันตรงที่เชื้อนะครับเชื้อครูมั่นใจมากกว่าที่มันเป็นเชื้อของจุลินทรีย์จาวปลวกหรือจุลินทรีย์ที่เกิดจากดินจอมปลวกนะครับมีความมั่นใจมากกว่าเมื่อคราวที่แล้วทำแล้วไม่มั่นใจคราวนี้ก็เลยมาทำดูอีกทีนึงว่าถ้ามันออกมาเป็นผลเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันนั่นแปลว่าคราวที่แล้วก็สรุปได้ว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าหากมันไม่เหมือนกันจะใช้ได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปตอนท้ายกันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คลุกเคล้าไปก่อนแต่ว่าตอนนี้มันจะมีความแห้งไปนิดนึงแม้ว่าข้าวจะแฉะ
เราก็เลยจะเติมนะครับเติมน้ำวันนี้ไม่มีน้ำซาวข้าวมีไหมเนี่ยไม่ได้เอามาโอเคก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับใช้น้ำเปล่าก็ได้เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนคำว่าน้ำเปล่าก็ไม่ได้หมายถึงน้ำที่รองจากก๊อกโดยตรงนะครับก็น่าที่จะมีการเก็บไว้สักนิดนึงใครมีน้ำฝนใช้น้ำฝนนะครับใครมีน้ำจากแหล่งธรรมชาติแต่เกรงว่าน้ำจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะอาดก็เอาเป็นว่าถ้ามีน้ำฝนก็จะดูสะอาดกว่านิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำประปาก็ควรจะเป็นน้ำประปาที่ถูกตั้งทิ้งไว้สัก3 วันนะครับเพื่อที่จะให้คลอรีนนั้นมันหมดไปนะเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็จะใช้ถังนะครับถังเพื่อใช้ในการหมักจุลินทรีย์เชื้อจุลินทรีย์ที่เราเตรียมเอาไว้อีกสักประมาณ 3-5 วันนะ 3-5 วันเพื่อจะดูว่าเชื้อจะเดินดีไหมนะครับแล้วก็เกลี่ยในถังนะครับให้กระจายทั่วๆกันอย่างนี้เนาะหมักไว้อย่างนี้อีก3 วันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเปิดพร้อมๆกับถังนู้นนะเพื่อที่มาดูว่าเชื้อที่เราเพาะไว้มันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ